ชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่โตอันดับต้นๆของโลกและเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่มีการจัดแสดงฉลามวาฬสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและได้มีเวลาช้อปปิ้งกันชิลๆที่ย่านชินไซบาชิออกเดินทางวันที่ 24-30 มกราคมกดแล้วพี่จุดใช่ป่ะฮะใช่ป่ะใช่ใช่โอ้โหสภาพไม่ได้ซีนอะไรมาเลยกล่องอย่างเงี้ยนี่นะกับหล่นนะมาแล้วครับนี่หูฟัง M10 นะครับมีครบชุดนะครับโอเคส่วนนี้เป็นหูฟังของ F9 ครับ F9 จะเป็นใส่ชาร์จแบบ micro USB ส่วน M10 จะเป็น Type C นะครับโอเคนะครับว่ามันจะมีบทลงโทษอะไรบ้างหรือเปล่าในที่นี้คือ100,000 ถึง 2,000,000ก็แล้วแต่ประเด็นไปตอนนี้กำลังร่างอยู่น่าจะเหมือนคนบอกว่าไอการเอาโทษมาแล้วมาตัดเลยเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะต้นเหตุจริงๆของมันเกิดขึ้นทดสอบใช้หูฟังแล้วคุณภาพเสียงดีมากเลยครับเบสตึบโอเคแบตอยู่ได้อึดนานอยู่พอก็มีโทรศัพท์เข้ามาท่านช่วงประมาณท่านจังหวัดเข้ามาประมาณ